ด้วยความเป็นจริงคือตอนแรกคือไม่เอาเลยฮะไม่เอาเลยโรงงานนี้เคยบอกพ่อแม่ด้วยขายไปเลยไม่ทำแล้วผ่านน้ำร้อนมาก่อนผมไม่ศรัทธาเลยผมต้องได้ลองลงมือทำแล้วมันจะเชื่อคำนั้นมากกว่าคนปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างไรเราก็ต้องเรียนรู้เขาฟังเขาพูดมากกว่าสั่งเขาผมก็ไม่คิดว่าพวกเราในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยควรจะต้องเหมือนกันในทุกๆเจเนอเรชันปัญหาในการทำงานร่วมกันระหว่างคนต่างรุ่นในยุคปัจจุบันยังคงมีให้เห็นในหลายๆ องค์กรครับเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันวิธีคิดทัศนคติและสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาก็ไม่เหมือนกันหลายๆ องค์กรต้องการประสานความเข้าใจในความต่างนั้นเพื่อการเจริญเติบโตขององค์กรสารคดีซัมวันหนึ่งในหลายช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูองค์กรธุรกิจที่มีวิธีการประสานรุ่นจนเกิดเป็นพลังขับเคลื่อนและประสบความสำเร็จในที่สุดครับผมชื่อธรรมศักดิ์นามสกุลพึ่งตนเพียรนะครับปัจจุบันนี้อายุ62แล้วแต่ว่ายังมีความอยากทำงานอยู่ให้กับองค์กรที่เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมใช่อย่างที่เคยเห็นอันนี้ไซโยเต้ใช่อันนี้ครับคนที่ทำงานของเราทุกๆคนทุกๆอายุทุกเจนนะเนาะไม่ว่าจะเป็น Baby Boom Gen X Gen Y หรือ Gen C ที่เข้ามาใหม่สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจหลักหรือหัวใจของงานหรือหัวใจของสิ่งที่เราทำก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงหรือหลักกสิกรรมธรรมชาติที่รองรับธุรกิจของเราอยู่คุยกับพี่โอ๊ตดีๆว่าไอตัว operation ยังไงแล้วก็แตกเลยเพราะว่าไอตัดกี่โมงสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะต้องปรับตัวเข้าหากันไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามปรับนี่หมายความว่าต้องรู้จักที่จะเป็นผู้รับฟังมากขึ้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเรียนรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรเช่นน้องที่อยู่ใน Generation Y หรือ Generation Z หรือ C เนี่ยเขามีชีวิตในแต่ละวันอย่างไรเราก็ต้องเรียนรู้เขาคนปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างไรเราก็ต้องเรียนรู้เขาฟังเขาพูดมากกว่าสั่งเขาอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าเมื่อเราทำงานสมัยก่อนเราสั่งใช่ไหมลูกน้องเราก็ไปทำตามแบบนี้แต่ทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่กันแบบนั้นครับเราต้องฟังมีความเห็นน้องมีความเห็นยังไงบอกพี่อันนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรใหม่ขึ้นผมคิดว่าเราน่าจะประมาณนี้สุดท้ายมาน้อยกว่าของเหลือละก็ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบไงเพราะว่าตัวเลขมันทำได้นี่แหละคือจุดต่างที่มันเป็นความยากที่เราจะต้องแบบเชื่อมเข้าหากันองค์กรสมัยใหม่เท่าที่ผมทราบถ้าไม่ใช่ที่นี่เนี่ยจะให้อิสระกับพนักงานค่อนข้างเยอะสวัสดีครับผมโฟมนะครับนายชัยทัศน์บุญธรรมครับเป็นพนักงานการตลาดอยู่ที่บริษัททำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมครับถ้าคนเจนโฟมนะครับก็คือ1เลยโซเชียลมาก่อนทุกคนจะอยู่ในโซเชียลกันก่อนไม่ว่าหลังบ้านหรือว่าหลังม่านจะเป็นยังไงหน้าโซเชียลทุกคนต้องดีหมดชอบใช้ชีวิตโซเชียลโชว์ทุกอย่างที่ขึ้นบนโซเชียลชอบเที่ยวทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยเราสามารถทำงานพร้อมกับเที่ยวได้ด้วยแล้วก็ชอบอยู่กันเป็นกลุ่มๆทุกคนสามารถใช้ชีวิตกันแบบรวมกันได้แบบยอมรับซึ่งกันและกันได้ครับประมาณนี้ซื้อพันธุ์ทองเราเป็นเด็กจบใหม่นะครับเราไม่ได้รู้ทุกอย่างเราก็พยายามปรับตัวแล้วก็เรียนรู้จากพี่ผู้ใหญ่ที่เขาได้ช่วยสอนเราเนี่ยครับ1เลยคือพี่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเนาะซึ่งเราไม่สามารถตัดสินได้ว่าประสบการณ์ที่เขาเจอมันถูกหรือว่ามันผิดแต่ว่าเราเอาประสบการณ์ที่เขาเจอเขามาเล่าให้เราฟังเราเรียนรู้จากเขาเรามาปรับใช้กับชีวิตเราซึ่งมันทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อดีที่พี่เขาช่วยสอนแล้วก็ช่วยบอกเราซึ่งการมีข้อดีตรงนี้ครับคือการที่ไปเรียนรู้ประสบการณ์จากพี่ศักดิ์เนาะมันไม่ได้มีสอนจากที่มหาวิทยาลัยซึ่งเรามาปรับใช้จากที่ทำงานของเราตรงนี้ครับก็คิดว่าเป็นข้อดีของพี่ศักดิ์
ช่วงแรกๆอาจจะต่างกันตรงที่เราก็ยังไม่เข้าใจพี่เขาก็ยังไม่เข้าใจเราเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับค่อยๆปรับกันไปมันทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นครับ เราเป็นต้องแบ่งลูกไก่เนี่ย เป็นลูกไก่กินอาหารอะไรบ้าง ชื่ออะไร อย่างพื้นฐานนะครับทุกคนก็จะคิดว่าการ work life balance นี่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตทำงานคือเราเต็มที่กับงานพอถึงเวลาพักพวกเราอยากพักพวกเราอยากเที่ยวประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นการ work life balance อาจจะเป็นข้อสำคัญสำหรับคนเจนอย่างโฟมเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราสื่อสารกันเข้าใจว่าทำไมเราต้องการได้งานเวลานี้หรือว่าต้องการได้ชิ้นงานในเวลานี้เพราะมันอะไรเกิดอะไรขึ้นมันเป็นผลดียังไงกับตัวเราแล้วผลดียังไงกับองค์กรเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราสามารถแลกเปลี่ยนหรือปรับเปลี่ยนกันได้ครับก็คือเหมือนว่าคนเจนพี่ศักดิ์เนี่ยครับว่าจะ work hard overtime ประมาณนี้ใช่ไหมครับเห็นว่าจะเป็นข้อดีแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะทำได้โอเวอร์ไทม์ไปมันไม่ได้มีประสิทธิภาพในการทำงานครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการทำงานก็ต้องลดลงตามเวลาเขาเรียกว่าไงประสิทธิภาพใช้เวลาน้อยกว่าแต่ประสิทธิภาพการทำงานได้เท่ากับการทำงานโอเวอร์ไทม์เพราะฉะนั้นwork life balance ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือคนในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยเขาก็โตมาด้วยสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เบบี้บูมเมอร์ซึ่งเขาก็โตมาในยุคที่อาจจะยากลำบากสักนิดหนึ่งเราก็จะเห็นด้วยว่าคนในยุคนั้นเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการทำงานหนักประหยัดมัธยัสถ์นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของงานเป็นหลักอะไรเงี้ยนะครับงานเป็นเหมือนชีวิตของเขาครับพอถัดจากเบบี้บูมเมอร์มาเนี่ยก็สังคมโลกอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นก็เราก็จะเข้าสู่เจเนอเรชันที่เรียกว่ากลุ่มที่เป็นเจเนอเรชัน X อะไรเงี้ยนะครับคนพวกนี้ก็โตมาอีกแบบหนึ่งต้องการอะไรที่มันเป็น System พอ Generation X เนี่ยถัดไปอีก Generation นึงเป็น Generation Y นะครับซึ่งก็เริ่มห่างจากGeneration ต้นๆมาละ Generation Y ก็จะเห็นว่าเขาจะเริ่มมีแนวคิดไปอีกแบบนึงจะได้ยินคำว่าไอ้ตัว work life balance อะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นแนวคิดของคนอีก Generation หนึ่งมันก็เปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าการที่ชีวิตเนี่ยมันมีความสมดุลเขารู้จักเขาได้พักผ่อนก็ทำให้เขาโปร่งใสเขาได้ไปเดินทางท่องเที่ยวต่างๆมันก็เปิดโลกทัศน์เขาเอากลับมาเป็นไอเดียในเรื่องการทำงานได้ก็แต่ยุคแต่ละสมัยมันก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันการส่งต่อธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นในธุรกิจครอบครัวหรือที่เราเรียกว่าธุรกิจกงสีเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่มีการบริหารจัดการที่ยากที่สุดไม่เพียงแต่มีความสลับซับซ้อนอ่อนไหวยังมีเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของผลประโยชน์และอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก็ยังมีธุรกิจครอบครัวอีกหลายธุรกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จในการส่งไม้ต่ออย่างเช่นธุรกิจรองเท้าทำมือที่มีอายุเก่าแก่ยาวนานกว่า70 ปีไอโรงงานที่เราผลิตมาเนี่ยน่าจะถ้ารวมได้อากงได้เกือบ100 ปีแล้วครับผมรุ่นที่3พอดีด้วยความเป็นจริงคือตอนแรก3คนนี้คือไม่เอาเลยฮะไม่เอาเลยโรงงานนี้เคยบอกพ่อแม่ด้วยขายไปเลยไม่ทำแล้วอะไรก็เพราะแต่ละคนก็เหมือนเด็กวัยรุ่นนะฮะเรียนอะไรมาก็อยากไปทำอย่างนู้นอย่างนี้กันอะไรเงี้ยแต่พอมันมีจุดเปลี่ยนคือตอนพ่อป่วยหนักเป็นโรคหัวใจผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเราทุกคนแบบก็กลับมาดูกันโอ้โหทำไมพ่อเราป่วยขนาดนี้เราไม่เคยดูเลยแต่เรารู้ตั้งแต่เด็กว่าเขาเป็นคนทำงานหนักมากแล้วแต่ละคนนี่เขาก็ตอนเด็กๆเขาก็เลี้ยงเรามาเตะบอลกับเราบ้างเป็นพี่ๆแต่ละคนเงี้ยถ้าเราเลิกกันไปเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะเขาทำรองเท้ามาทั้งชีวิตจริงๆเราก็เลยว่าเรามาทำรองเท้ากิจการที่บ้านกันต่อดีกว่าเมื่อก่อนช่างหายากมากช่างทำคือแล้วแต่คนนี่ค่าตัวแรงๆทั้งนั้นเรานิดๆหน่อยๆเขาก็ไปแล้วมันต้องใช้ความอดทนสูงเมื่อก่อนถึงบอกใช้ความจริงใจบางคนก็ต้องไปตามถึงที่บ้านมาวันนี้ไม่มาทำมาหน่อยเธออะไรอย่างเงี้ยต้องไปแบบใช้ความจริงใจเข้าสู้เลยเมื่อก่อนคือเราก็ดูแลทุกคนดีที่สุดอะฮะเหมือนทำที่บ้านเหมือนทุกคนเป็นครอบครัวจริงๆ mindset ของบ้านเนี้ยสอนให้แบบเหมือนคำว่าแบบเดินไปด้วยกันเราทำรองเท้าทุกคนก็ต้องเดินไปด้วยกันเรามีวันนี้ได้เพราะพวกเขาอะไรเงี้ยฮะพ่อก็สั่งให้เรียกเขาว่าอาจารย์
พ่อเขาก็เป็นแบบคนแบบเรื่องงานการเขาจะเคร่งมากเขาเป็นเป๊ะต้องสมบูรณ์แบบ น้องสาวนี่ทำของมาแบบทำแบบเขาดูเขาใช้ไม่ได้เขาโยนทิ้ง เรียกว่าอุปสรรคทุกวันเป็นปี2 ปีกว่าจะคุยรู้เรื่องฮะและการสื่อสารของคนเมื่อก่อนคือแบบเฮ้ยเราต้องฟังเขานะเว้ยเขาว่าทำมาก่อนแต่จริงๆเราก็มีแนวคิดของเราว่าแบบเฮ้ยมันยุคนี้แล้วมันต้องปรับเปลี่ยนไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องแบบผมว่าจริงๆคือต้องทำให้เขาดูมากกว่าเขาก็ไม่เชื่อหรอกจนพอเรายัดเยียดหรือทำจนมันเห็นผลอ่ะแล้วไปเขาดูนี่ไงทำอย่างเงี้ยมันได้เขาก็จะเริ่มค่อยๆยอมรับเราแต่เราก็ยังไม่ได้ทิ้งสิ่งที่เขาสอนมาแต่เราแค่มาปรับให้มันใช้กับปัจจุบันได้ด้วยคือเราต้องปรับตัวมากกว่าปรับไปหาเขาอ่ะเพราะจริงๆเขาสอนเรามาแต่เด็กจะให้เขามาปรับหาเรามันไม่ใช่ไงเราต้องปรับไปหาเขามากกว่าแค่นั้นเองฮะเราแค่เข้าใจของตัวเขามากขึ้นตัวพ่อตัวแม่เรามากขึ้นแล้วเราเดินเข้าไปหาเขาแค่นั้นเองครับ เรื่องของ generation gap เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยที่ต่างประเทศในยุโรปหรือในอเมริกาอะไรต่างๆเนี่ยทุก family business ก็มีปัญหาเหมือนกันปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเนี่ยเข้าใจวิธีการจัดการ generation gap หรือเปล่านะครับคือเวลาเราอยู่ใน family เราก็คงไม่อยากให้ลูกหลานเราเนี่ยคิดได้เหมือนเราทั้งหมดเราก็อยากจะเห็นลูกหลานเราเนี่ยคือเขาคิดได้ในอีกมุมหนึ่งเพื่อจะมาเติมเต็มมุมของเราคือในมุมของเราก็เต็มที่ในเจเนอเรชันของเราละเราอยากได้มุมใหม่ซึ่งเป็นเจเนอเรชันเขาซึ่งมันก็ควรจะต้องมาคอมโพเนนต์กันให้มันดูเหมาะสมสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นเจเนอเรชันแกปมันเป็นด้านที่มันเป็นด้านบวกนะครับแต่มีแต่ว่าเราอาจจะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับคำเรียกคนต่างรุ่นสะท้อนให้เห็นถึงภาพอะไรบางอย่างคนรุ่นใหม่เรียกคนรุ่นเก่าว่าไดโนเสาร์โบราณคร่ำครึแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานอะไรบางอย่างที่ตกยุคไปแล้วส่วนคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์เรียกคนรุ่นใหม่ว่า snowflakes หรือเกล็ดหิมะหมายถึงคนที่อ่อนไหวง่ายสนใจแต่เรื่องตัวเองมากเกินไปบอบบางและขี้เกียจการด้อยค่าระหว่างกันเหล่านี้ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในการทำงานร่วมกันแต่ก็ยังมีหลายๆองค์กรนะครับที่พยายามปรับจูนความเข้าใจเข้าหากันอย่างเช่นบริษัทแห่งนี้ชื่อนายธนพลโฉมอินนะครับชื่อเล่นชื่อว่าติดอายุ25ครับชื่อสุภเรศสุกเกษมนะคะชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะปัจจุบันก็ทำงานในตำแหน่ง Digital Training Manager นะคะน้ำเป็นเจนเก่าเรียกได้ว่าตัวเองเป็นเจนเก่านะคะอย่างเจนเก่าเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังแล้วเราก็จะบอกน้องๆว่าเราควรจะระมัดระวังอะไรทีนี้ถ้าพี่แปลเสร็จแล้วส่งพี่ปันในฐานะลูกพี่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีไกด์ให้น้องไม่ใช่ว่าน้องจะไปโดยที่ไม่มีทิศทางค่ะหมายถึงต้องมีดิเรกชันที่ชัดเจนไม่ให้น้องหลงปกติเราก็จะอย่างเงี้ยค่ะชูตติ้งไปแล้วแต่ถ้าน้องหลงจริงๆเราก็ต้องคอยบอกค่ะซึ่งโดยปกติน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยค่ะเขาไม่หลงแล้วค่ะเขามักจะหาทางลัดหาทางเลี้ยวอะไรแล้วก็จะมาบอกเราว่ามีแบบนี้นะครับพี่น้ำแบบเนี้ยผมว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดีเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็สวยแล้วอย่างที่ผมไปทำงานที่บริษัทอ่ะคือเขาก็ค่อนข้างเปิดกว้างเขาก็พูดมาเลยว่าปีก่อนพี่ทำแบบนี้พี่รู้สึกว่ามันเก่าไปผมก็รู้สึกงั้นจริงเหรอเราก็บอกเนี่ยติดเข้ามาเนี่ยติดลองเอาแบบยุคติดเลยมีความเอาแบบเป็นวัยรุ่นลองดูที่ว่าวัยรุ่นยุคนี้เขาจะเป็นไงซึ่งผมชอบไม่ได้อวยบริษัทตัวเองเลยนะแต่หมายถึงว่าความคิดเขาอะรู้สึกว่าเขาเริ่มเปิดกว้างขึ้นมากขึ้นคาราโอเกะเองด้วยคาราโอเกะเองใช่คาราโอเกะเองด้วยเดี๋ยวมันคลิกที่จอก็เพย์ตรวจก่อนที่จะลงคือน้องๆเจนใหม่เนี่ยน้ำชอบมากคือลุยเลยเขียนวางขวดเดี๋ยวไปเก็บได้นะเก็บได้ข้างนอกเอามันไม่น่ายากไหมวางขวดเอาเสียงไม่เสียอย่างเราเนี่ยเราจะระมัดระวังแต่น้องก็จะบอกว่าลุยเลยพี่ลุยในสิ่งที่คิดว่า
มันจะเป็นไปได้ค่ะแล้วมันก็เป็นไปได้ในหลาย ๆ เรื่องมันก็เหมือนการว่าเราอะค่ะได้ความรู้เพิ่มจากน้องไม่ใช่ว่าเราจะแบบใช้วิธีเก่าๆเหมือนเดิมกันว่าอ๋อมันมีแบบนี้เข้ามาเหรอเราก็วิธีของน้องดีเนอะเราก็จะได้แบบเหมือนเปิดสมองเราด้วยเปิดประสบการณ์เราด้วยค่ะแล้วเมย์ยิ้มสวยด้วย คิดเก่งอะไรเงี้ย ถ้าคือ เก่งเลยพี่เขาให้ทำอะไรเราทำหมด ตอนนี้ที่ออฟฟิศผมบอกได้เลยผมเด็กสุดในออฟฟิศในแผนกก็เด็กสุดแล้วก็ในชั้นที่ผมทำงานผมเด็กสุดทุกคนเลยเอ็นดูค่อนข้างเอ็นดูกับตัวผมแล้ว เรียกว่าความโชคดีที่แบบได้เข้าทำงานบริษัทแห่งนี้แล้วรู้สึกว่าทุกคนคือดิจิทัลคือเขามีความคิดมีทัศนคติที่เป็นวัยรุ่นไม่เหมือนกับอายุคือเขาอายุ40-50ก็คือเป็นโอเจเนเรชันแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบความคิดอะไรหลายอย่างเขายังดูวัยรุ่นยังมีการอัปเดตบางคนอายุ40-50เทรดบิตคอยอะไรเงี้ยมีแบบอายุประมาณ40เป็นพนักงานออฟฟิศแต่เป็นดาว TikTok เนี่ยคือทุกคนเขาดูแบบดิจิทัลมากแบบว่าทันโลกทันสมัยคือที่เนี่ยค่ะวิธีการทำงานเขาซัพพอร์ตให้เราทำงานดิจิทัลอยู่แล้วทุกคนจะมีโน้ตบุ๊กของตัวเองมี Account ที่เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มของตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าน้ำจะอยู่ตรงไหนหรือว่าน้องๆในทีมจะอยู่ตรงไหนเราสามารถทำงานได้ตลอดเวลาเพราะว่าเราทำงานผ่านแพลตฟอร์มค่ะโอเจเนเรชันในบริษัทรู้สึกว่าเป็นมิตรรู้สึกมีความคิดที่เขาเรียกว่าไม่ทำให้เขารู้สึกว่าแก่อย่างบอสใหญ่ผมไม่รู้สึกเลยว่าเขาอายุ50ไม่รู้สึกเลยว่าผมนึกว่าเขาเป็นรุ่นพี่ผมปี2ปีคุยกันแบบมีการเล่นมุกมีการแบบทันยุคทันสมัยเข้าใจว่าเด็กเดี๋ยวนี้พูดอะไรแล้วแบบเขาไม่ได้ปิดกั้นให้เราแบบเฮ้ยอย่าสักนะอย่านู่นอย่านี่นะสักไปเลยแต่แค่ให้มีกาลเทศะหมายถึงว่าถ้าบอสใหญ่เข้าหรือถ้าคนใหญ่คนโตเข้าก็แต่งตัวเรียบร้อยให้มันเรียบร้อยแต่ถ้าวันไหนที่เป็นวันทำงานธรรมดาที่แบบไม่ได้มีบอสเข้าเราก็ใส่เสื้อคลุมก็ได้แล้วเวลานั่งทำงานอยู่ข้างในห้องเราก็ถอดเสื้อคลุมใส่เสื้อแขนสั้นหรือเวลาออกไปกินข้าวก็ใส่เสื้อแขนสั้นได้ซึ่งผมมองว่านี่เขาไม่ได้วัดความเก่งคนจากภายนอกเขาวัดจากทัศนคติความสามารถจริงๆอะไรเงี้ยแบบผมเลยชอบที่จะอยู่กับบริษัทนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าผู้ใหญ่ดีๆก็มีโอเจเนเรชันดีๆก็มีเวลาเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเวลาเข้ามาในองค์กรแล้วก็มองเห็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมองเห็นความล้าสมัยเขาจะมองเห็นความด้อยประสิทธิภาพแต่ในขณะเดียวกันสถานการณ์เดียวกันเนี่ยเวลาผู้ใหญ่มองกลับเข้ามาเนี่ยก็มองเห็นถึงความด้อยประสบการณ์การขาดความรู้ในเรื่องของงานการขาดความรอบคอบไม่มีผลงานในการที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเรามีความสามารถพอที่จะhandle ไอ้งานประเภทแบบนี้ได้หรือเปล่าแต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เวลาเรามองเนี่ยมันมองฝั่งเดียวคือเวลาเราเหมือนตาเราเวลามองไปเราเห็นแต่ภาพข้างหน้าแต่มันมองไม่เห็นตัวของเราเองนะครับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กมันก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับดังนั้นการมี attitude ที่ถูกต้องในการทำงานด้วยกันเนี่ยเป็น key success factor เลยของทุกๆบริษัทที่มีเรื่องของความหลากหลายของ generation คือถ้าหากว่าผู้บริหารเข้าใจเรื่องนี้ว่าองค์กรของเราเนี่ยมันต้องมีความหลากหลายคือเราจะเป็นคนท้ายเดียวกันหมดคิดเหมือนกันหมดองค์กรมันคงไปไม่รอดดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องอยู่กับความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะ manage ไอ้เรื่องพวกนี้ยังไงเนี่ยคือผมว่าเป็นทักษะสำคัญเลยของผู้บริหารยุคใหม่ผมว่าสิ่งแรกที่ต้องทำจริงๆคือเปิดใจก่อนเปิดใจว่าเราจะมาทำกิจการต่อที่บ้านเราตั้งใจทำมันแค่ไหนอยากทำมันจริงๆหรือเปล่าผมว่าถ้าคุณไม่อยากทำจริงๆอย่าทำเลยผมว่าพอเรารักสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ยังมีใจทำมันต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยบ้านเราโชคดีที่พ่อกับแม่เขาปลูกฝังมาให้เราแบบพี่น้องรักกันนะมีอะไรพี่น้องรักกันแล้วคนที่บ้านทุกคนเนี่ยก็เหมือนเป็นพี่เป็นครอบครัวเราก็ต้องดูแลเขา
มก็ไม่ได้บอกว่าคนรุ่นโฟมจะมีความคิดเห็นที่มันถูกต้องเสมอไปแต่ขอแค่เราฟังแล้วเราก็มาพูดคุยกันครับว่าความคิดเห็นเนี้ยมันถูกไหมความคิดเห็นเนี้ยเขารับผิดชอบแล้วมันจะลิงก์กันไหมมันจะซิงก์กันไหมเพราะสุดท้ายแล้วการที่เราซิงก์กันทำความคิดเห็นไปตรงในทางเดียวกันแน่นอนครับมันต้องเกิดเขาเรียกว่าการเจริญก้าวหน้าขององค์กรและการเจริญก้าวหน้าของตัวเราส่วนตัวนะคะน้ำมองว่าแต่ละคนมีเวของตัวเองซึ่งไม่ได้หมายความว่าโอเจนจะเป็นคนหัวโบราณแล้วก็สำหรับน้องๆมองว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอไม่อดทนอย่างน้องในทีมน้ำเนี่ยค่ะน้ำเถียงเลยว่าไม่จริงคืออดทนมากคือคนเรามันไปตีข่มไม่ได้ค่ะมันแต่ละบุคคลแล้วก็เราก็ไม่ควรจะตัดสินอะไรจากหน้าปกเนาะเราเองเราก็เคยเป็นเด็กแบบเขาไงเราก็เคยใจเร็วใจร้อนศิลปินหรือเราคิดว่าเรารู้แล้วเราคิดว่าความรู้เราใหญ่มากเลยแต่พอเรามายืนอยู่ในจุดนี้โอ้โหความรู้นั้นเราเล็กมากเลยเพราะนั้นทุกวันนี้ผมก็ตระหนักเรื่องนั้นตลอดเวลาผมจึงต้องเรียนรู้ตลอดเวลาศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆความรู้ชุดใหม่ๆเจน Z มาแล้วครับผมบอกเลยเขาเท่าทันเทคโนโลยีซึ่งมันเป็นโลกสมัยใหม่ที่สำคัญคือเขาเป็นอนาคตของโลกเขายังอายุน้อยอยู่เขามีพลังงานของความเป็นหนุ่มสาวของการแสวงหาเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกจริงๆเราก็ขาดโอเจเนเรชันไม่ได้หรอกเจเนเรชันใหม่เราก็ขาดไม่ได้เพราะว่าเจเนเรชันใหม่เหมือนมันจูงมือเจเนเรชันเก่าแต่เจเนอเรชันเก่าอ่ะเขาคอยเลี้ยงดูคอยดูแลเจเนอเรชันใหม่มันเหมือนต้องไปคู่กันอ่ะมันขาดกันไม่ได้หรอกทางออกของการทำงานระหว่างคนต่างรุ่นสามารถบรรลุได้ด้วยการยอมรับความคิดและความเห็นที่แตกต่างกันเพราะทักษะของแต่ละรุ่นส่งเสริมซึ่งกันและกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึงความสามารถนั้นมาทำงานร่วมกันได้อย่างไรนอกจากนี้ในการทำงานนะครับก็จะมีปัญหาระหว่างคนในทีมวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือเริ่มต้นจากการให้ความสำคัญและให้คุณค่าของคนในทีมก่อนที่จะหาจุดร่วมเพื่อคลี่คลายปัญหานั้นองค์กรก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงและก้าวหน้าต่อไปครับสมมุตินะครับสมมุติว่าสำนักงานคือกล่องใบหนึ่งในกล่องนั้นมีผู้คนมากมายต่างที่มาต่างการศึกษาและต่างวัยด้วยความไม่เหมือนกันนี่เองก็เกิดภาวะระหองระแหงกันบ้างงอนกันบ้างแต่บางทีก็อาจจะลุกลามใหญ่โตกระบวนการจ้องจับผิดจึงเริ่มขึ้นโดยไม่เป็นอันต้องทำงานกันแล้วล่ะครับทีนี้เมื่ออคติเกิดขึ้นในใจมันจึงบดบังสายตาทำให้เราไม่สามารถมองเห็นข้อดีของคนอื่นทั้งที่จริงแล้วคนแต่ละรุ่นแต่ละวัยก็มีข้อดีข้อเสียและมีจุดแข็งจุดอ่อนด้วยกันทั้งสิ้นลองนึกภาพดูสิครับถ้าคนรุ่นหนึ่งเหมือนกล่องไม้ขีดคนอีกรุ่นหนึ่งเหมือนก้านไม้ขีดหากแยกกันอยู่มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ถ้ากล่องไม้ขีดกับก้านไม้ขีดมาทำงานร่วมกันเมื่อไหร่รับรองว่าความมืดหายไปมีไฟแน่นอนตื่นเช้าเย็นก็มาเนี่ยมาดูลิเกแต่ว่ามันโอเคไงมันชีวิตมันได้มาปลดปล่อยเราเคยคิดว่าถ้าเราทำงานแล้วสัก25เราน่าจะเลิกติ่งแล้วนะแต่พอมาถึงจริงๆแล้วอะเราไม่มีความคิดที่จะเลิกติ่งอยู่ในหัวเลยความเป็นติ่งเนี่ยมันเป็นสปริงบอร์ดให้ไปสู่ความสนใจในเรื่องอื่นอีกเยอะมากเลย